สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction บรรยากาศรักนะครับ EP ที่12นะครับเหลือ2ตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะจบแล้วนะฮะก็เรื่องราวนะครับผมของตัวสกายแล้วก็พระพายนะครับผม EP ก่อนได้เขารักกันแล้วนะครับตกลงเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าดราม่าคือเรื่องอะไรนะครับผมไม่ได้อ่านนิยายมาแต่เขาบอกว่าดราม่านี่คือหนักหน่วงมากนะครับแล้วจะแบบโหมาตูมตามเลยเดี๋ยวรอดูว่า EP เนี่ยเขาจะออกมาเรียนนะครับว่าดราม่าที่จะเกิดขึ้นกับคู่นี้คือเรื่องอะไรแต่คิดว่าเป็นเรื่องของปมนะครับผมของตัวละครของตัวสกายที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะฮะแล้วกับแฟนเก่าเหมือนเพราะตัวละครแฟนเก่าเขาออกมาแล้วแหละเราเห็นกันไปแบบแล้วแหละแต่บางคนไม่รู้สังเกตหรือเปล่านะครับผมแต่เนี่ยรู้แล้วว่าใครคือแฟนเก่านะครับผมเดี๋ยวรอดูว่าตัวละครตัวนี้จะมีอิทธิพลหรือมีบทบาทยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับโอเคครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษก่อนที่แล้วเนาะบางทีแบบบางคนรู้สึกมีคนมาบ่นบอกดูยากมากเลยที่แล้วแบบว่าต้องมีการกำหนดอายุขั้นต่ำอะไรเงี้ยต้องแบบว่าต้องถือว่าเป็นเพราะว่าช่องเราดันโดนสุ่มตรวจนะครับผมแล้วดันสุ่มตรวจทาง YouTube แล้วดันสุ่มตรวจเจอช่องเรานะครับว่าบอกว่าเป็นการลงภาพแล้วก็นู่นนี่รู้สึกว่าเป็นแบบเกิน18บวกมากเกินไปแล้วก็มีความอนาจารมากเกินไปเลยโดนคำเตือนมานะครับผมก็เลยต้องเอาฉากเลิฟซีนบางช่วงออกนะครับผมแล้วก็ต้องขึ้นเป็น18บวกอะไรเงี้ยก็ต้องทำตามไม่ถูกต้องตามที่ทาง YouTube เขาต้องการอะไรเงี้ยก็ทำให้มีปัญหากับผู้ชมเหมือนกันว่าผู้ชมบางคนก็ดูไม่ได้เลยแล้วก็มีคนมาบอกว่าทำไมแบบช่องอื่นทำได้ช่องนี้ทำไม่ได้มันเป็นการสุ่มตรวจนะครับผมบางช่องก็อาจจะโดนบางช่องอาจจะไม่โดนอะไรเงี้ยเพิ่นว่าเราดันโดนนะครับผมก็ต้องทำตามกฎที่เขาว่าไว้เนาะก็เลยอาจจะเป็นว่าช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะลงเลิฟซีนอะไรหนักๆไม่ได้เดี๋ยวกลัวโดนเหมือนกันนะครับเพราะโดนคำเตือนมาแล้วเนี่ยโดนคำเตือน2 ครั้งนี้อาจจะโดนเบรกห้ามทำคลิป7 วันนะครับผมก็เขาเตือนมาแล้วเนาะเราก็ต้องฟังนิดนึงเขาประมาณนี้ก็ถ้าสมมติว่า EP นี้มีฉากเลิฟซีนอะไรอาจจะต้องมีการเบลอหน่อยนะครับผมหรืออาจจะต้องมีการตัดออกไปบ้างนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับผมกับ EP ที่12นะครับผมกับ Love in the Air หรือบรรยากาศรักครับผมก่อนอื่นขอบคุณก่อนทางมีไมวายแล้วก็ทางไอชีที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่12ครับผมไปเลยโอ๊ยพี่พายทำอะไรอ่ะแค่ปาดนิดหน่อยเองไม่เจ็บหรอกล้มเจ็บกว่านี้เยอะไม่เป็นไรที่ไหนอ่ะเพื่อนผมมาเคยโดนคัตเตอร์บาดจนต้องให้หมอเย็บมาแล้วนะแล้วเนี่ยคัตเตอร์อ่ะผมไม่ได้เปลี่ยนใบมีดใหม่อ่ะคมจนแทงคนตายได้เลยอ่ะพี่ชักเจ็บแผลแล้วแฮะเนี่ยผมบอกแล้วแผลมันลึกแน่เลยอ่ะเราไปหาหมอกันดีไหมพี่พายยิ้มอะไร พี่เจ็บจนเป็นบ้างยังมีหน้ามาล้อเล่นอีกนะเพราะพี่เห็นแต่กายเป็นห่วงพี่ขนาดเนี้ยพี่อดยิ้มไม่ได้ผมไม่ได้เป็นห่วงสักหน่อยคนปากแข็งโอ๊ยถ้าสกายจุ๊บสักทีนะพี่ว่าน่าจะหายเร็วหายไวๆนะครับหายตายแล้วยิ่งข้างรักเข้าไปอีกพอพายไปไหนได้แล้วเนี่ยไม่รอดเลยได้ไหมไม่อาทิตย์นี้มึงไปไหมเนี่ย ไปไหนงานวันเกิดพี่ออกไงก็น่าจะไปแป๊บนึงแหละมึงกูไปไม่ได้แล้วว่ะกูว่าอาทิตย์นี้นะอากาศน่าจะดีเหมาะกับการเดทมึงเอาไหมยามท้องฟ้าพ่ายแพ้สายลมมันคือเอาเสื้อคลุมไหล่หรือชุดมันเป็นแค่แบบมีเฉพาะแขนมาทำให้คลุมอ่ะแน่นอนที่พี่หล่อชวนมองเลยนะพี่จะกายมองคนเดียวนะเอางี้ดีกว่าผลหน้าพี่ทำเสื้อคู่มาให้ใส่ของพี่เนี่ยจะเขียนว่าแต่งงานกันนะครับส่วนของสกายจะเขียนว่าแต่งครับหรือว่าของพี่จะเขียนว่าคนข้างๆมีเจ้าของแล้วส่วนของสกายเนี่ยคนข้างๆผัวผมครับคนข้างๆผัวว่าไงซื้อของเสร็จเนี่ยเราไปทำเสื้อคู่กันดีกว่า
สมองพี่มีปัญหาแล้วมั้ง มีปัญหาเนี่ยก็ทำให้สกายยิ้มได้นะครับ ซึ่งน่ารักดีอ่ะนึกว่าแบบเอาเสื้อมาพันอกไม่ใช่นะครับเป็นเสื้อที่ทำออกมาเพื่อแบบรุ่นเอาไปพันอกได้เหมือนเป็นเสื้อพันอกตลกว่ะ พี่จะซื้อของพวกนี้เหรอครับพี่เห็นมีเต็มห่อเลยนะ ก็เมื่อวันก่อนผมมาวางทิ้งเอาไว้ แล้วมันก็หายหมดเลยอะแต่ที่คณะก็แบบนี้แหละพี่ นี่ถ้าเกิดว่าวางกระเป๋าตังค์ไว้นะ ไม่หายหรอก แต่พอเป็นเครื่องเขียนอะหายเกลี้ยงเลยอะนี่ผมกะว่าแบบจะซื้อสติกเกอร์ติดไว้แล้วสติกเกอร์ชื่อ มีอะไรอะพี่พาย แล้วของพวกนี้เนี่ยที่มหาลัยไม่มีขายเหรอ ก็ที่ห้างมันถูกกว่า ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย พี่คิดว่าสกายแค่หาข้ออ้างชวนพี่อย่างมาเดท ก็ที่ห้างมันถูกกว่าจริงๆอะเนี่ยอันนี้ก็ถูกกว่า นี่ก็ถูกกว่า อาจจะเชื่อจะพยายาม อันนี้ยิ่งถูกกว่าเลยอะ ถูกกว่าจริงหรือเปล่านะ ถูกกว่า น่ารักอ่ะโอ๊ยต้องพีเล่นเป็นสกายน่ารักมาก แล้วทำไมถึงเลือกร้านนี้ล่ะ ก็ผมอยากกิน ไม่ใช่ว่าพี่เคยบอกหรอครับว่าพี่ชอบกินเนื้อย่าง เปล่าสักหน่อย ใหญ่จังกินหน่อย ตั้งแต่ป่วยหนก่อนผอมไปตั้งเยอะ พี่พายอย่าเล่นดิ พี่ไม่ได้เล่นได้พี่ป้อนอยู่อ้าปากมาเร็วถ้าไม่อ้าพี่จะง้างปากด้วยปากเลยครับ งานปากด้วยปากว่ะ คนเขาต่อยผิดผมก็มองเป็นแฟนเลย เอ้า เข้าใจผิดจริงๆนั่นแหละ น้องครับ เปล่าครับ เมื่อกี้น้องน่าจะเข้าใจอะไรผิดอยู่ พี่ไปแก้ให้ถูกกันหน่อย คนเนี้ยเมียพี่นะครับ ไม่ใช่แค่แฟน แล้วก็ขอข้าวเพิ่มให้เขาด้วยครับ เกซะใหญ่เลย พี่พายพูดอะไรออกไปเนี่ย ก็เห็นเด็กบางคนแถวนี้ทำหน้าอยากให้พี่พูด เดี๋ยวพี่ย้ำได้ดีว่าพี่เนี่ยเป็นผัวของสกาย น้องครับ ไม่มีอะไรครับ วันนี้เป็นวันเกิดรุ่นพี่สนิทน่ะ ตอนแรกเขาว่าย้ายไป แต่เจ้าของงานมันโทรมาตื้อ เมื่อกี้มาว่าโทรมา เลยกะว่าจะไปมาของขวัญแล้วก็เอาไว้มาสักหน่อยก่อนกลับกัน ชอบห้องนี้ไหม ก็สวัสดีครับ เป็นพี่ยกให้ ก็ห้องเนี้ยมีแต่ความทรงจำของน้องสกาย ถ้าน้องสกายไม่ใช้ พี่ก็ไม่รู้จะมาทำไม ตรงนี้น้องสกายทำให้พี่ครั้งแรกนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เวลาสกายแยกเขี้ยวใส่ พี่ก็อยากเห็นมันอีกนะ เวลาสกายบอกให้พี่อยู่ไกลๆพี่ก็อยากให้สกายยอมรับนะก็อยากให้พี่อยู่ใกล้ๆหรือตอนที่สกายบอกให้พี่เบื่อ พี่ก็อยากบอกนะว่า พี่ไม่เบื่อสกายหรอกความรู้สึกพี่มันล้นขนาดเนี้ยใจพี่ทำไงดีล่ะ บอกพี่สิว่าพี่ต้องทำยังไงในเมื่อพี่ชอบสกายมากขนาดนี้เงยหน้ามองพี่สิครับ ทำไม พี่อยากจูบ ตาไป
ไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยฉันว่า ผมก็อยากให้พี่จูบผม อยากให้พี่ชอบผม ไปจ้ะไปจ้ะ สกายรีบกลับก่อนไหมช่างมันเกิดทั้งแม่งเหอะนอนข้ามเช้าได้ดี อารมณ์กันเซิงเลยใช่ไหม นี่มึงพี่ยอมแล้ว ไม่ได้ไปแล้ววันเกิด เข้าแบบพี่ไหม ผมรออยู่ที่นี่ดีกว่าไม่รู้จักใครเลยอ่ะ งั้นพี่ขอ10 นาที ไม่10 5 นาทีพอ พี่พากลับบ้านนะครับ ไอ้กาย มึงเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยคำก็บอกเป็นของเขาบ้างแหละคำก็บอกยอมแล้วบ้างแหละ ผู้ใดไม่อายปาก แล้วก็กลับมายิ้มลูกฉัน เฮ้ย พี่พาย มาสายจนผมคิดว่าพี่ไม่มาแล้วนะ กูก็ไม่ได้อยากมาหรอกถ้าเจ้าของงานไม่โทรตามกูเนี่ย นี่มันอยู่ไหน ข้างในอ่ะ แล้วพี่หงุดหงิดอะไรวะ กูหงุดหงิดมากด้วย กูอยากเอาของขวัญไปให้รีบกลับบ้านตายหายแล้วเนี่ย ถ้าเหมือนมีใครรออยู่ที่บ้านน่ะ เฮ้ย ใครวะ บอกหน่อย พี่พาย ไหนรอบที่แล้วบอกว่าจะติดต่อกลับมาไง หายไปเลยนะ ผมโทรหาก็ไม่ติดอ่ะ ให้ตายเหอะ ใครวะเนี่ย มีแบบไปทั่วมีไปทั่วเขาเรียกว่าไข่ไปทั่วตายแล้วฉันกลัวเจอแฟนเก่ามากเลยอ่ะ Move my body back and forth. Move my body back and forth. ขอโทษนะครับ ห้องน้ำอะไรเนี่ย Back and forth. ทำไมวันนี้พี่พายุไม่มาวะแก อยากได้เหรอ บอกเลยจ้าว่าอดแดด เพราะว่าเห็นพี่พายุเขาประกาศมีแฟนไปแล้วนี่ ทำไมไม่เอาพี่พายุอ่ะ คนเนี้ยเขาหล่อขี้เล่น แถมยังอีกตั้งห่างนะเว้ย แกเคยได้แล้วเหรอ หืมพี่พายอ่ะเขาไม่ยากอย่าง ถ้าแกไม่ผูกมัดนะ เขาก็ตอบรับหมดแหละ โอ้ยภาพมันจะถึงคืนนั้นใช่ไหมอ่ะอ๋อเห็น5 นาทีแล้วเจ้าของร้านวันเกิดอยู่ไหนเนี่ยอีกแล้วอ่ะ มันแบบนี้อีกแล้ว มันแบบนี้อีกแล้ว ปล่อยพี่ได้แล้วครับ พี่ต้องกลับบ้านแล้ว มีคนบอกว่าพี่มีตัวจริงแล้ว จริงเหรอครับ ใช่ พี่มีตัวจริงแล้ว เพราะงั้นเนี่ย ปล่อยพี่ได้แล้วนะครับ งั้นที่หลังเนี่ย ก็ไม่ต้องโทร ไม่ต้องรอพี่แล้วนะครับ พี่ถอดคิวเลยบอกหมดแล้ว เอาเวลาเนี่ย ไปเล่นกับคนอื่นนะครับ
คือรู้สึกว่าตัวเองกลับมาเป็นเหมือนของเล่นให้เขาอีกแล้วไงรู้สึกว่าเป็นเหมือนเครื่องมือบางอย่างให้เขาเป็นของเล่นนี่ภาพวันนั้นก็กลับมาในอดีต เฮ้ยกัน กูเจอเด็กมึงว่ะ เด็กไหนกันล่ะ ก็ไอ้น้องคนนั้นไงที่ชื่ออะไรไกายๆนั่นน่ะ สกายเหรอ สกายนั่นแหละ คนที่มึงให้กูยืมอ่ะ เสียกันที่ควรตีนมาก เห็นว่ารักมึงนักรักมึงหนาโธ่บอกอยู่นั่นแหละว่า ผมรักพี่กันนะครับ พี่กันอย่าทำแบบนี้กับผมนะครับโถกูยังจำได้อยู่เลย มึงลองทายดูดิว่าวันเนี้ยมันมากับใคร เชี่ยพี่พายเว้ยดูท่าแล้วเนี่ย ตอนนี้มันเป็นเด็กของพี่พายชัวร์ สกายเด็กพี่พายฟังแบบนี้ให้น่าสนใจหน่อยวะลืมที่กูสอนหมดแล้วหรือยัง แค่เสียงก็มาเร็วแล้วอะลืมกูสอนมันหมดหรือยังโอ้โหมึงสอนอะไรมา สอนการมีเซ็กหรือไง เจ้าของเลยครับ หาแฟนเก่าไม่มาเนี่ยนี่ปัญหาที่เกิดจากตัวเองอะเนี่ยอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ ดูเหมือนว่าน้องกายเนี่ยเขาจะไม่กลับห้องมาหลายวันแล้วล่ะจ้ะพาย พอพี่รับอาหารมาเนี่ยพี่ก็มาแขวนไว้หน้าห้อง พอเห็นว่ามันน่าจะเสียพี่ก็เอาทิ้งไปบ้างแล้วล่ะ ขอบคุณพี่จอยมากนะครับ ช่วงนี้สกายน่าจะปั่นงานที่มหาลัยตลอด น้องพายเป็นอะไรมากหรือเปล่าจ๊ะ จะเป็นรายได้เหรอครับ แฟนทำงานหนัก ก็คงได้แค่เป็นห่วงงั้นผมกลับก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ผมทิ้งเองครับ ค่ะ คนหล่อนี่เวลาโกรธนี่น่ากลัวจัด ถ้าอีจอยเอาเรื่องไปขยายนี่จะตายห่าไหมวะ มาพึ่งบ้านเพื่อนแน่เลยอะอ๋อบ้านตัวเอง คุณพันธุ์คะ คุณพันธุ์ทำอะไรสักอย่างเถอะค่ะ พวกพี่ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาดห้องนั้นสักคนเลย อย่าว่าแต่พี่เลยค่ะ พันก็เพิ่งโดนมา พี่พายบอกว่าพันเดินเสียงดังน่ารำคาญ สาบานเถอะตั้งแต่เกิดมา เพิ่งเคยโดนพี่พายดุครั้งแรกก็วันนี้เนี่ยแหละ น่ากลัวเนาะ ใช่ค่ะ น่ากลัว พันหมายถึง คนที่ทำให้พี่พายเป็นได้ขนาดนี้ต่างหากที่น่ากลัว สกายบทจะหายคือหายได้เนียนมาก หายไปเลย สวัสดีครับ พอไม่ใช่ว่าพี่เรารับเลยเหรอ สกายไปไหน พี่ห่วงนะ ผมจะไปไหนหรือทำอะไรอ่ะ ก็เรื่องของผมนี่ครับ นี่รู้ตัวว่าพูดอะไรออกมา ผมทำขนาดนี้พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ผมเบื่อพี่แล้ว สกาย นี่เล่นอะไรอ่ะ ไม่ตลกด้วยนะ เราหายไป2 อาทิตย์หาที่หอก็ไม่เจอหาที่มอก็ไม่อยู่อ่ะ กลับมาพูดแบบนี้อีกอ่ะ ต่อให้เป็นพี่ก็ทนไม่ได้นะ ผมเองก็เบื่อไปเหมือนกันนะ เห็นพี่หลงผมแบบเนี้ยก็หมดสนุกแล้ว ผมไม่คิดว่าพี่จะโง่ขนาดนี้อะพี่เข้าใจอยู่แล้วว่าผมหมายความว่ายังไงอ่ะ พี่รู้ไหม ผมกั้นขำแทบตายที่พี่ซื้อของกินมาให้ผมได้ทุกวันน่ะ ซื้อทั้งทีอ่ะก็ซื้ออย่างอื่นดิ ผมเบื่อที่จะเล่นเป็นเด็กน่าสงสารแล้ว แล้วพี่ก็เลิกโทรมาหาผมสักที
ผมรำคาญ พี่ไม่เชื่อ พี่อยากจะเชื่ออะไรก็เรื่องของพี่ ไม่เกี่ยวกับผม มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง เรื่องที่เกิดที่ห้องพี่มันหมายความว่าเราคบกันไม่ใช่เหรอ เราจบกันเถอะ ถึงผมจะไม่เคยเริ่มกับพี่เลยก็ตาม ฟอร์ดเล่นน่ารักอยู่นะเล่นดี ไม่เชื่อ สกายนี่คือบทจะตัดคือโหดมาก เล่นแรงเลย น้องสกายไม่ใช่คนแบบนั้นน้องสกายที่พี่รักไม่ใช่คนแบบนั้นไม่ผมไม่ยอม มึงโอเคไหมเนี่ย มึงคิดว่าไงอ่ะ กูคิดว่ามึงน่าจะร้องไห้อะแต่มึงก็ไม่ร้องอะ ขอบใจมึงมากนะ ที่ช่วงนี้ให้กูไปอยู่ด้วยอ่ะ กูไม่เข้าใจมึงเลยว่ะไอ้พี่พายอะไรเนี่ยเขาก็ดูรักมึงดีเนี่ยแล้วทำไมมึงต้องหนีจากเขาย้ายของออกจากหอ แล้วก็บอกเลิกเขาทำไมวะ เขาไม่ได้รักกูหรอก กูก็แค่ของแปลกสำหรับเขาอ่ะ กูขอบใจมึงมากนะเว้ย กูขอนอนบ้านมึงอีกคืนนึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยกูจะไปจ่ายค่าหอใหม่แล้วก็ย้ายออกแล้ว ที่นี่มีความทรงจำกับเขามากเกินไป อยู่ไหนวะ บอกว่าสกายเราอยู่พระพายเราอยู่ หานี่อยู่แล้วครับ แล้วนี่เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สกายรอเล่นด้วยหรือเปล่า พี่ชายคนโต มีน้อง2 คน จบจากอังกฤษ ชอบแข่งรถ สนิทกับอากระล่อน คนทะลึ่ง อารมณ์ดี ยิ้มเหมือนคนบ้า ชอบกวนประสาท อย่าอ่าน อย่า ลามก ว่างจนหน้าหมันไส้ หลงตัวเอง หล่อนักหรือไง เจ้าเล่ห์รู้ทันทุกเรื่อง พอแล้ว ถึงจะกวนประสาท แต่เขาชอบทำให้คนอื่นยิ้ม ถึงจะหลงตัวเอง แต่ก็มีดีให้หลง ถึงจะเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ใจดีที่สุด น้องปู
ป่วยอะ เหนื่อยแค่ไหนก็มาหา ชอบทำให้ดีใจ อ้างอะไรดีถึงได้ชวนพี่พายออกไปข้างนอก พี่พายชอบซื้อของมาให้กิน อยากให้พี่พายกินของที่ชอบบ้างทำไงดี อยากให้พี่พายสนุก เวลาที่อยู่ด้วยกันทำยังไงดี พี่พายจะไม่เบื่อ พี่อยากมีคนอื่นได้ไหม มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ผมอาจจะน่าเบื่อไม่สวยไม่น่ารัก แต่อย่าเบื่อผมเลย อย่าพูดคำว่าชอบกับคนอื่น นอกจากผม อย่าทิ้งผมไปไหน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ช่วยเลยกลายเป็น ใจ ว่า ดีกับผมคนเดียว หนักกว่าเดิม ดูแลผมคนเดียว ซื้อข้าวให้ผมคนเดียว ผมไม่มีอะไรดี แต่ผมจะพยายามนะ พี่อยากให้ผมทำอะไร ผมก็จะทำได้โปรด อย่าชอบคนอื่นได้โปรด ชอบผม รักผมนะพี่พาย นี่เหรอครับ คนที่บอกว่าสนุกกับการปราบคนเจ้าชู้อย่างพี่ แล้วตอนที่สกายเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย สกายเล่นละครใช่ไหมครับ สกายรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าพี่จะหากุญแจไขเข้ามาอ่านสมุดเล่มนี้ แม้แต่สมุดเล่มนี้เนี่ย ก็มีแต่คำโกหกเหรอครับ มองหน้าพี่ มองตาพี่ มันไม่แฟร์แล้วใช่ไหมครับ ต้องให้สกายพูดก่อน ได้ พี่ไม่ชอบสกายแล้ว เพราะพี่รักสกาย พี่ไม่ได้แค่ชอบ พี่รักสกายนะ แล้วสกายล่ะรู้สึกกับพี่ยังไง ผมรักพี่พายผมรักพี่พายผมรักพี่พายรักมากเลยนะครับได้บอกพี่แล้วนะไม่เป็นไรนะครับผมรักพี่พายผมรักพี่พายมากๆพี่อย่าทิ้งผมไปไหนนะอยู่กับผมนะอย่าทิ้งไปนะตกลงสกายเข้าใจพี่ผิดเพื่อเห็นพี่กอบคนในงานปาร์ตี้เหรอครับเอาจริงนะวันนั้นพี่จำได้ว่า โอ้พี่เรื่องนี้ พี่ตอบแต่ น่าเอ็นดู ผ่าน มาก ไปแต่ใจจริงๆอ่ะพี่อยากกลับมาที่เราจะแย่ตอนนี้มีแค่สกายคนเดียวนะครับ พี่พาย แล้ว ผมต้องทำยังไงอ่ะ พี่ถึงได้ชอบผม รักผม แล้วก็ไม่เบื่อผมอ่ะ เป็นสกายอย่างที่สกายเป็น แค่นี้พี่ก็ไปไหนไม่รอดแล้วครับ จริงนะ จริงครับ แค่นี้พี่ก็หลงจะแย่อยู่แล้วคุณพี่อยากรู้เหมือนกันว่าสกายเป็นความคิดที่ว่าสักวันหนึ่ง
พี่จะเบื่อสกายมาจากไหน เคยเกิดกับแฟนเก่าไหม แฟนเก่าผมเอง สิ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยอะคือเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาเบื่อผมแล้ว เหมือนของที่พังไปแล้วอะเขาพยายามยัดเยียดอะไรหลายๆอย่างให้กับผม เอาไว้วันที่สกายพร้อมค่อยเล่าก็ได้นะครับ สกายมองตาพี่สิ พี่เหมือนคนแบบนั้นไหม ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ผมความรักทำให้ผมตาบอด นินพี่ก็คงตาบอดถาวรแล้วล่ะครับ กับพี่พาย เป็นแฟนกันแล้วเหรอ นี่เลนเดาไม่ออกเหรอนี่ใคร พี่พระพายตัวอย่าง ผมถามเพื่อนผม ผมไม่ได้ถามพี่ เอ้า ก็ตอนนี้หัวใจของสกายอยู่ที่พี่ พี่รู้ไงนะสกายเนี่ยรักพี่มากแค่ไหน มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ได้คิดไปเอง นั่นดิไอ้กาย พี่พายวางยามึงปะเนี่ย จริงๆแล้วมึงไม่ได้อยากจับมือเขาใช่ปะเขาเอากาวตาช้างหย่อนมือมึงใช่ปะ เจ้าตาชายยอดมือว่ะเอ็นดู เปล่า แล้วงานที่จะส่งพวกนี้มึงทำเสร็จยัง นี่พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ อย่าว่าพี่เลย โอ้ย คนละ คุยกัน เรื่อง ทีละเรื่องได้ไหมเนี่ย แล้วพี่พายก็หยุดพูดสักที ผมจะคุยกับเพื่อนผม พี่พายุดูเพื่อนพี่ดิ เล่นปวดหัว เล่นปวดหัว มากกว่า ใช่ เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่ สกายเขาแค่เปลี่ยนเรื่องเขาเขิน พี่ก็มีหน้าที่ตบมาคุยเรื่องที่เราค้างกันอยู่ หน้าที่พี่วันนี้นะ ก็คืออยากบอกเลนว่าเราสองคนเนี่ยรักกันมากแค่ไหน เคยมีคนบอกพี่ป่าว่าพี่โคตรหน้าด้านเลยอะ เยอะแยะไปว่ะ อย่าว่าแฟนกู โอ้ กูไม่ชอบ เรียนเกมเป็นเรนเหมือนยังค่ ที่พี่กาดบอกว่าพี่พายบอกให้มึงไปรอที่คอนโดอ่ะ กันเราไม่ทำแบบนี้เราได้ไหมอะเอาของสกปรกของมึงคืนไปแล้วเนมไปไหนวะเมียกูพาตัวมาแล้วเลนพาไปกันที่ไหนผมมีแค่พี่คนเดียวไม่ได้หรอ ำโอเคครับ ก็อีพีนี้เนาะก็เป็นเรื่องราวความรักของทั้งคู่นะครับผมที่เหมือนกับว่าเหมือนคนเป็นแฟนกันก็จะมีการแบบหวานแหววกันนู่นนี่นั่นเนาะเปิดด้วยความหวานแหววก่อนนะครับผมมีการชวนไปออกเดทกันหาข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยสกายเขาอยากจะใช้เวลาอยู่กับพี่พายนะครับผมพี่พายก็จะเป็นแบบโหมดของคนข้างรักนะครับโอ้โหชอบสกายมากนะครับผมไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับคนเพลรักนะครับต้องคอยเจอสกายอย่างเดียวส่วนเรื่องก็ได้มีประเด็นขึ้นมาคือว่ามีวันเกิดของพี่คนหนึ่งที่ต้องไปหานะครับผมแล้วก็ต้องเอาของขวัญไปให้เขาอะไรเงี้ยตอนที่ก่อนจะเอาของขวัญไปให้เขาก็เกือบจะมีอะไรกันก่อนนะครับผมแบบว่าพี่ไปที่หลังก็ได้ตอนนี้ขอมีอะไรกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาแบบสยั่วเราขนาดนี้เขาน่ารักขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือก็ตัดไปเลยนะครับผมเหมือนกับไปบ้านพี่คนนั้นแล้วก็จะเอาของไปให้นะครับผมพอเอาของไปให้เนี่ยก็ให้สกายรออยู่ในรถนะครับผมส่วนพับพายก็เอาของไปให้คนที่รู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเจ้ากรรมนะครับเจอคนรู้จักนะครับผมแล้วก็เจอเหมือนกับเด็กที่คอยแบบเหมือนน่าจะเป็นคนที่เคยแบบสกายเคยเรียกมาแล้วเคยเกือบจะมีอะไรด้วยกันแต่สกายบอกให้กลับบ้านไปก่อนน่าจะเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบลังเลความรู้สึกของตัวเองที่เพอคลั่งน้องสกายนะครับผมก็เลยอาจจะแบบว่าใครมาตอนนั้นก็ปัดออกไปก่อนอะไรเงี้ยโดยก็ลืมไปว่าเขาคือใครอย่างเงี้ยสุดท้ายก็โดนเขายั่วใหม่นะครับผมแล้วเขาก็อยากจะแบบครอบครองตัวพี่พายเนาะจนเจ้ากรรมสกายปวดท้องนะครับอยากจะห้องน้ำก็มาถึงห้องน้ำปุ๊บแล้วก็แบบว่าได้ยินคนเขาเมาส์กันว่าแบบพี่พายุเนี่ยเป็นของเรนไปแล้วเป็นของแบบมีแฟนเป็นผู้ชายไปแล้วแต่พี่สกายเนี่ยอย่างแบบว่าเขาก็ใครก็ได้ไงคนนี้แบบว่าฉันก็เคยได้มาแล้วอะไรเงี้ยขนาดเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นคนง่ายใครๆก็ได้ขอแค่แบบว่าโอเคทีเนี้ยเขากลับมาเห็นฉากที่เหมือนกับว่ามีน้องผู้ชายคนนั้นก็มากอดของตัวพี่พาอยู่มันทำให้เหมือนกับว่าความทรงจำหรือความรู้สึกของตัวของสกายมันกลับมาเหมือนเดิมคือเรารู้สึกว่าปมของตอนที่เขาเคยมีแฟนเก่าคงต้องใหญ่มากคือรู้สึกนะให้เดานะแฟนเก่าคือ1คือแบบทำไม่ดีกับเขาไว้คือเบื่อเขาบอกว่ารักเขาแต่สุดท้ายก็เหมือนกับต้องการคนอื่นมาทดแทนเขาต้องการอย่างอื่นให้แบบว่าให้ความไม่ให้ชีวิตเขาไม่ดูไม่น่าเบื่อโดยการหาอะไรต่างๆมาเล่นกับตัวเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการให้เขาต้องมานั่งเจาะหัวนมหรือการมีเซ็กหมู่หรือการอะไรก็ตามรู้สึกคือเหมือนกับแบบ
เพราะว่าเขาแค่เบื่อคนคนหนึ่งเขาแค่แบบรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่ความรักอะเพราะความรักที่เขามีคือแค่การที่มีใครมาตอบสนองความรู้สึกของเขาแต่พอวันหนึ่งคนคนหนึ่งมาตอบสนองความรู้สึกของเขาไม่ได้ไอ้กันมันก็คือทำกับคนที่ตัวเองรักเหมือนกับว่าเป็นแบบเครื่องมืออะไรบางอย่างเพื่อแค่ตอบสนองความสุขเฉยๆเป็นแค่นั้นคือกลายเป็นแค่ของเล่นหรือเป็นแค่เครื่องมือซึ่งนั่นคือสิ่งที่เข้าใจว่าตัวของสกายโดนกระทำมาพอสกายโดนแบบนั้นมาเนี่ยมันก็เหมือนฝังอยู่ในใจเนาะเหมือนกับว่าฉันเป็นแค่คนที่ไม่มีใครรักหรอกฉันเป็นแค่คนที่ไม่มีใครสนใจหรอกฉันเป็นแค่คนที่เป็นแค่ของเล่นให้เขาได้เล่นแล้ววันนึงเขาก็จากฉันไปอะไรเงี้ยเขาก็ทิ้งฉันไปเขาคงไม่รักฉันหรอกเขาแค่ผ่านมาแล้วก็อยากจะเล่นสนุกกับฉันเป็นแค่ของเล่นของใครบางคนเท่านั้นมันเลยเหมือนกับถูกล้างสมองมาให้คิดแบบนั้นน่ะมันทำให้เขาไม่กล้ามีความรักอีกเลยเพราะรู้สึกว่าการมีความรักครั้งใหม่อ่ะการที่เขาเปิดใจชอบใครคนหนึ่งมันทำให้เขาตาบอดมันทำให้เขารู้สึกว่ารักเขาไปแล้วมันเหมือนกับเสียความเป็นตัวเองต้องยอมรับว่าสกายเป็นคนที่เหมือนกับแบบมีปมด้อยมากพอสมควรนะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยชอบใครเลยหรือเขาแบบว่าหมายความว่าไม่เคยชอบใครเลยจนมาเจอกันแล้วก็เป็นแฟนของเขาอย่างเขาก็แบบว่าไปเพ้อคลั่งรักกันมากเพราะการทำทุกอย่างให้เขารู้สึกว่าโหแบบต้องคลั่งกันมากพอคลั่งเสร็จแล้วในการว่าวันหนึ่งเขากลับมาทำไม่ดีกับเราอ่ะเขากลับทำให้เราแบบดูแย่มันเหมือนกับว่าเวลาถ้าสมมติเรานึกภาพตามนะคะเวลาเราชอบใครสักคนหนึ่งมากๆจนไม่ว่าเขาทำอะไรผิดต่อเราก็ยอมเขาอ่ะไม่ว่าเขาทำอะไรที่ไม่ดีต่อเราก็ยอมเขามันเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะมันเป็นแบบนี้ได้อ่ะแค่สมมติบางคนที่เหมือนกับแบบโดนแฟนตัวเองทำร้ายอ่ะเอาแค่แบบผัวข่มขืนเมียในบ้านอ่ะแต่เมียก็ต้องยอมจำใจโดนอะไรเงี้ยโดยที่พูดออกไปไม่ได้เพราะสุดท้ายก็เหมือนกับรักเขาอะไรเงี้ยหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดการทำร้ายกันในครอบครัวหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดทำร้ายกันในคู่รักของใครบางคนเพราะว่าเราแค่ยอมเขาเพราะรู้สึกว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะเขารักเราอ่ะมันคือความรู้สึกแบบนั้นนะแล้วมันเกิดขึ้นกับสกายอ่ะมันก็ยอมเขาเรื่อยๆจนถึงมันจุดหนึ่งมันคือแบบสุดท้ายเขาก็ทิ้งเราไปอยู่ดีแล้วมันก็ทิ้งปมใหญ่ให้กับตัวของสกายไว้ในใจว่าเฮ้ยสุดท้ายฉันก็เป็นแค่คนที่เขารอจะทิ้งอ่ะมันทำให้การที่มีความรักครั้งใหม่กับใครสักคนนึงมันยากมากนะเพราะเขาต้องเปิดใจหลายอย่างมากเปิดใจในหลายๆมิติที่เขาเคยโดนมาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยถ้าหาโทนแบบนี้ฉันต้องวิ่งหนีหาโดนแบบนี้มันจะกลับมาเป็นความเจ็บซ้ำเดิมเพราะเขาไม่อยากจะเจ็บเหมือนเดิมอีกแล้วเพราะการเจ็บครั้งนั้นมันต้องใหญ่มากมันต้องเป็นแผลในใจเขามากจนเขารู้สึกว่าวันนั้นมันทรมานเหลือเกินการที่จะโดนใครทำแบบนี้แต่มันไม่ไหวจริงๆมันต้องออกมาพอเขามาเห็นฉากของพี่พระพายเนี่ยไปจูบไปกอดอยู่กับคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยมันทำให้ภาพความทรงจำต่างๆเขากลับมาว่าเฮ้ยฉันกำลังจะโดนแบบนี้อีกแล้วนะฉันกำลังจะเจอแบบนี้อีกครั้งนึงแล้วฉันก็โดนเขาทิ้งอีกแล้วยิ่งแบบมีเสียงผู้หญิงบอกนะว่าพี่พระพายก็ได้กับใครก็ได้เขาเป็นคนรักสนุกอะไรเงี้ยมันยิ่งเหมือนกับตอกย้ำว่าเฮ้ยหรือว่าที่ผ่านมาเขาเป็นแค่ของเล่นครั้งชั่วคราวของพี่พระพายเท่านั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่ต้องทำคือโปรเทคตัวเองเนาะกลไกการทำงานอย่างแรกของคนเราก็คือป้องกันการเจ็บปวดของตัวเองป้องกันการสิ่งที่จะกระทบให้ตัวเองเจ็บหรือตัวเองเสียใจเราก็จะมีกลไกป้องกันตัวเองโดยการที่เราต้องหนีออกมาจากตรงนั้นโดยที่ขณะที่กำลังจะหนีออกมาจากตรงนั้นน่ะความรู้สึกในใจมันยังพังพรูว่าเขารักพี่สกายอยู่เลยเพราะเขาเขียนไดอารี่ทุกวันเขาเขียนทุกๆวันจดทุกๆวันความรู้สึกของเขาทุกๆวันบอกลงไปในสมุดเนี่ยเพราะฉะนั้นความทรงจำที่มันเกิดขึ้นมันความทรงจำที่เหมือนกับมันฝังไปแล้วเขาเปิดใจรักคนนี้ไปแล้วพอจะเอาออกมามันก็ยากไงซึ่งวิธีทำของเขาคือต้องหักดิบไปเลยโดยการที่ไม่เจอกันเลยนั่นคือเขาคิดว่ามันน่าจะรอดจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แต่ดันเจ้ากรรมนะครับเจอพระพายมารออยู่ในห้องแล้วก็เห็นความจริงทั้งหมดซึ่งมันโกหกต่อไปไม่ได้อีกแล้วชอบจังหวะที่เหมือนกับพระพายอ่านแล้วเขาบอกอย่าอ่านหยุดอ่านเพราะเขาใช้เวลา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อจะลืมใครสักคนแล้วอ่ะเพื่อคิดว่ามันถึงเวลาที่เขาต้อง move ต่อไปเขาจะไม่กลับมาเจ็บซ้ำอีกอะไรเงี้ยแต่พอพี่พระพายไปอ่านมันเหมือนกับคุยความทรงจำเขากลับมามันทำให้ตัวละครอย่างสกายมันเหมือนกับแบบอย่าอ่านเลยเพราะถ้าอ่านต่อไปฉันจะแบบไม่ไหวแล้วฉันจะแบบกลับมารักเธอใหม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยฉันจะลืมเธอยากขึ้นถ้าเธอไม่รักฉันแต่สุดท้ายคือสกายก็เข้าใจว่าที่เขาเข้าใจมันผิดไปเพราะพระพายรักเขามากนะครับพระพายเป็นห่วงเขามากแล้วพระพายไม่เหมือนคนที่เขาเคยเจอมามันก็เลยกลับมาเป็นแบบแฮปปี้ตรงที่พระพายบอกผมไม่ชอบคุณแล้วเพราะฉันไม่ได้ชอบคุณแล้วฉันรักคุณแล้วมันก็แบบสกายก็ทำให้รู้สึกสกายก็เย็นลงแล้วก็กลับมาชอบจังหวะที่น้องพีทเล่นมันเหมือนแบบคนสั่นมันเหมือนคนที่แบบเป็นคือพูดง่ายคืออาจจะเป็นจิตเภทรูปแบบหนึ่งนะต้องยอมรับว่าคนแบบนี้มีความเป็นจิตเภทรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเขาโดนทำร้ายมาเนาะเขาโดนสั่งสมอะไรต่างๆมามันมีความเป็นจิตเภทอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แค่มันภาวะมันจะเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ตอนนี้ภาวะนั้นมันเกิดขึ้นแล้วคือภาวะที่ดูถูกตัวเองเหยียดหยามตัวเองไม่ชอบตัวเองไม่เกลียดความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยแต่พี่พระพายก็ดึงตัวสกายกลับมาให้เห็นว่าเธอมีค่าแค่ไหนอะไรเงี้ยขนาดตอนกอดกันยังบอกอยู่เลยว่าแบบแล้วตกลงพี่จะแบบทิ้งผมหรือเปล่าหรือพี่จะทิ้งผมว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้วผมต้องทำตัวแบบไหนที่ไม่อยากให้พี่ทิ้งผมเลยผมกลัวการถูกทิ้งมาก
จนพี่พระพายก็ต้องบอกว่าแบบอยู่ไม่ต้องกลัวเลยอยู่เป็นแค่ตัวเองอยู่เป็นตัวของตัวเองยังไงไอก็รักอยู่ความรู้สึกคือโอเคตัวนี้มันคือน่ารักมากเนาะแล้วพอตัวละครมันมั่นใจแล้วว่าครั้งนี้คือความรักของจริงก็พร้อมที่จะเปิดเผยให้เพื่อนฟังแล้วไม่อยากจะเก็บไว้อีกแล้วว่านี่เป็นว่าเป็นความรักที่เก็บซ่อนเพราะว่าวันนี้ฉันยอมรับตัวเองแล้วว่าฉันรู้สึกยังไงและฉันอยากจะให้ทุกคนรู้เหมือนกันว่าใครคือแฟนฉันอะไรเงี้ยก็น่ารักดีส่วนเลก็ยังมึนๆอยู่เหมือนเดิมนะครับผมยังไม่เข้าใจว่าตกลงเป็นแฟนกันตอนไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยชอบฉากที่พีทคุยกับต้นน้ำเหมือนกันเนาะเพื่อนนะรู้สึกว่าคือฉันก็เป็นแค่ที่รับฟังฉันเป็นที่ปลอบใจถ้าเธอเหนื่อยล้าวันไหนเธอก็มาพักพิงกับฉันได้เธอมาขออาศัยฉันได้อะไรเงี้ยแต่ฉันไม่รู้จะคุยกับเธอยังไงสิ่งที่ฉันทำได้คือแค่บอกว่าเป็นกำลังใจให้เธอแล้วว่ามันเป็นมิตรภาพที่โอเคนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกเพื่อนมีปัญหาอะไรแต่บางทีเพื่อนยังไม่พร้อมที่จะเล่าปัญหาให้ฟังสิ่งที่เราควรทำคือเราเป็นแค่กำลังใจที่คอยอยู่ข้างๆและคอยซัพพอร์ตก็พอแล้วเช่นเดียวกันเหมือนพระพายก็ยังไม่รู้ความจริงทั้งหมดว่าจริงๆแล้วสกายเกิดอะไรขึ้นมาจนเดี๋ยวมันดำสู่ตอนต่อไปว่าพอแฟนเก่ามารู้แล้วไงว่าสกายจะเป็นแบบนี้สกายไปรักกับพี่พระพายมันมีความหมั่นไส้มันมีความรู้สึกแบบอยากจะชนะอยากจะเหมือนกับว่าเฮ้ยลึกๆนะคิดว่านะตัวของแฟนเก่าของสกายเนี่ยเขาแพ้การแข่งรถของพระพายมาเขาก็จะมีความแบบเคืองพระพายอยู่นิดอยู่แล้วนั้นสิ่งที่ทำให้พระพายเจ็บได้คือมาเล่นกับสกายซึ่งเขารู้อยู่แล้วคนพวกนี้นะมันจะเป็นเหมือนกับแบบเวลาคนนึงทำให้ใครเป็นโรคจิตได้คนนึงที่ทำให้ใครเป็นเหมือนกับว่ากลายเป็นคนแพนิคคนหวาดกลัวได้คนนึงมันจะมีเทคนิคบางอย่างทำให้เขาหวาดกลัวซ้ำหรือไปกระตุ้นอะไรบางอย่างให้เขารู้สึกแบบกลัวต่างๆมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าไอ้ตรงเนี้ยคนแบบนี้มันมีเทคนิคของมันมีวิธีการของมันแล้วมันมีความเป็นโรคจิตมันก็เป็นโรคจิตรูปแบบนึงเหมือนกันที่จะเห็นใครคนนึงถูกทำร้ายด้วยสิ่งที่มันทำอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคืองั้นเห็นตัวอย่างต่อไปคือรู้เลยมันอารมณ์ว่าพยายามจะกลับมากระตุ้นความทรงจำให้แบบสกายคิดขึ้นมาอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยจนสกายแต่ไม่รู้จะออกไปยังไงนะแต่ครูพาเพื่อนมาเต็มเลยนะแล้วก็เหมือนกับว่าแบบว่าต้องการทำให้แบบว่าสกายกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเบี้ยรองบ่อนเขาเหมือนเดิมและอย่างหนึ่งคือถ้าเขาชนะเหมือนกับเขาทำให้สกายกลับมาเป็นแบบเดิมได้เขาสามารถที่จะเหยียดได้ว่าเนี่ยฉันได้สกายมาก่อนที่แกจะได้แล้วพายอะไรเงี้ยมันเหมือนเขาได้ชนะพายนิดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตัวละครของแฟนเก่าของตัวสกายน่าจะคิดอะไรแบบนี้นะมันถึงต้องแบบว่าเหมือนแบบโรคจิตไงเห็นคนมีความสุขไม่ได้เห็นเขาก็จะมีความสุขไม่ได้ต้องเอาเขากลับมาทำร้ายก่อนอะไรเงี้ยแล้วบางทีนะโรคจิตแบบนี้บางทีแบบเราไม่รู้ว่าสกายเขามีอะไรบ้างที่เหมือนกับว่าเป็นแค่จุดสวิตช์เปิดล็อกไอความรู้สึกเก่าๆให้กลับมาพรั่งพรูแบบนึกถึงแบบบางคนนะสมมติว่าบางคนถ้าถูกบูลลี่มาแต่เด็กเนาะแล้วได้ยินแล้วระหว่างบูลลี่เนี่ยคนที่บูลลี่เนี่ยหรือคนที่ทำร้ายร่างกายเขาคอยกดเสียงอะไรบางอย่างเช่นเสียงปากกาแบบกิ๊ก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 ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันทำให้วันหนึ่งวันที่เราผ่านโตขึ้นมาแล้วเราลืมเหตุการณ์แบบนั้นมาแล้วเราผ่านจุดที่มันแบบถูกทำร้ายมาแล้วแต่พอวันนึงเรากลับมาได้ยินเสียงปากกากิ๊ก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 อีกรอบมันเหมือนกับมันก็ถูกฝังอยู่ในเซเลบัมเราแล้วว่าเฮ้ยนี่คือแบบอันตรายนี่คือสิ่งที่โดนทำร้ายอีกแล้วมันจะเกิดความหวาดกลัวเกิดการแพนิคขึ้นมาเราว่าเนี่ยสกายก็เป็นแบบนั้นคือสกายกำลังโดนถูกฝังหัวอะไรบางอย่างมาเช่นถูกฝังหัวว่าเขาจะต้องทิ้งเราไปแน่เลยหรือฝังหัวว่าแบบเขาจะต้องเห็นเราเป็นเครื่องมือของเล่นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยมันต้องถูกฝังหัวอะไรบางอย่างมาซึ่งเดี๋ยวพอไอ้แฟนเก่ามันกลับมามันจะมากระตุ้นไอ้ตรงนั้นแหละแค่กระตุ้นนิดเดียวไอ้ความรู้สึกแบบเคยแพนิคอะไรต่างๆก็จะกลับคืนมาหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะรู้สึกว่าสนุกนะที่ทำแบบนั้นแต่ต้องรอดูว่าสกายและพายุจะเข้ามาจัดการกับเรื่องนี้ได้หรือเปล่าและจัดการกับกลุ่มพวกนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับผมเข้าใจว่าน้องน่าจะเป็นน้องดังประตักเล่นเป็นแฟนเก่านะครับผมโอเคก็วันนี้ประมาณนี้ส่วนอีกอย่างนึงที่ผมฝากพูดคือโมเมนต์พาร์ทของความน่ารักของเรื่องเนี่ยก็น่ารักนะหมายถึงว่าพาร์ทคอมมูนิตี้เบาๆหรือพาร์ทของความน่ารักน่าเอ็นดูของแบบของเรื่องนี้ก็จะเห็นออกมาได้แบบว่าตลอดช่วงเวลาเนี่ยเกือบ1 ชั่วโมงรู้สึกว่าเราก็เห็นหลายซีนที่แบบน่ารักจังเลยคิดแบบนี้ได้หรอวะเคยเขินว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันน่ารักนะครับผมซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีนะแต่ก็นิดนึงนะครับผมอยากจะให้เป็นแบบว่าความเผื่อใครจะไม่เข้าใจเรื่อง LGBT นิดนึงปกติ LGBT มันก็มีความหลากหลายนะครับมันก็มีทั้งที่ตัวเองเรียกแบบว่าผัวเมียอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่รู้สึกว่าการที่ใช้คำว่าผัวเมียมาใช้กับเรื่องของแบบว่าความสัมพันธ์มันต้องแยกเป็น2ประเด็นเนาะคือถ้าคนฟังอย่างตัวสกายในฐานะคนฟังเป็นเขาชอบสำหรับเราหรือว่าเขาโอเคสำหรับเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดนะที่เขาจะถูกยอมรับว่าตัวเองเป็นเมียเพราะว่าในเมื่อคน แฟนเราเรียกเราเป็นเมียแล้วเราชอบเราไม่ได้ติดขัดอะไรก็ถือว่าเราก็โอเคกันที่จะเป็นเมียใครสักคนหนึ่ง
แต่ถ้าสมมติว่าคนฟังมันไม่ชอบหรือแฟนไม่ชอบอะมันก็ต้องคุยกันเนาะว่าฉันไม่ชอบคำแบบนี้เธอไม่ควรเรียกฉันแบบนี้เหมือนเราอย่างเงี้ยถ้าเรากับแฟนเราอย่างเงี้ยก็จะไม่เรียกกันแบบผัวเมียเพราะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เป็นผัวเมียมันไม่ใช่เป็นชายหญิงอ่ะมันไม่ใช่เป็นแบบว่ามันไม่มีตำแหน่งชัดเจนอ่ะมันคือการที่เราดูแลกันและกันนะเพราะฉะนั้นมันเรียกเป็นชื่อแบบฮับบี้หรือเรียกเป็นชื่อแฟนอะไรเงี้ยอาจจะดูน่ารักกว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่เรียกว่าเมียหรือเรียกว่าผัวมันดูตลกอ่ะซึ่งเราคิดว่าเพื่อนๆเรา LGBT หลายคู่ก็จะไม่เรียกว่าผัวเมียเหมือนกันนะแต่ความรู้สึกคือด้วยความที่มันเป็นนิยายวายหรือมันเป็นแบบคอนเซปต์ของวายมันเหมือนกับแบบมันจะใช้คำพวกผัวเมียมาเพื่อให้ดูแบบมีสีสันมากขึ้นน่ะแล้วก็ดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นแบ่งโพสิชันอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยความรู้สึกของเราถามว่ามันโอเคไหมเราก็โอเคถ้าตัวละครมันยอมรับได้นะแต่ถ้าตัวละครมันดูไม่ยอมรับสิ่งนั้นไม่ได้ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่โอเคอยู่แล้วแต่อย่างนึงคือรู้สึกว่าการเอาแบบนี้มาใช้มันทำให้เห็นซีรีส์วายมันมีความชัดเจนเป็นแบบในขนบของมันมากขึ้นว่าซีรีส์วายจริงๆมันก็คือการที่ไม่ได้เอาตัวละครที่เป็น LGBT จริงๆมาเล่นในซีรีส์นะมันคือเอาตัวละครที่เป็นแบบ ผู้ชาย2คนมาสวมตัวละครชายหญิงอ่ะเหมือนเรากำลังดูซีรีส์ชายหญิงอยู่นะแต่ถูกครอบด้วยตัวละครผู้ชาย2คนแทนมันไม่เหมือนกับซีรีส์ที่เป็นแบบคนที่เป็น LGBT มาคุยกันหรือคนที่ LGBT จริงๆมันแบบนั้นมันเหมือนกับเห็นตัวละครที่เป็นนอมของชายนอมของหญิงมาอยู่ในตัวละครตัวนี้แบบนี้แค่นั้นเองรู้สึกว่านี่คือความแตกต่างของสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่านี่คือแบบขนบของซีรีส์วายแล้วก็ขนบของแบบซีรีส์ LGBT มันมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะเพราะว่ามันก็จะมีความบางอย่างที่รู้สึกว่าถ้าเป็น LGBT มาดูรู้สึกว่าอย่างนี้เหรอวะมันใช่หรออะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยตรงนั้นแค่นั้นเองถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้มาตำหนิอะไรกันแค่รู้สึกว่าอยากจะให้ความรู้นิดนึงว่าบางทีจริงๆคนที่เป็น LGBT ที่เราไปเจอกันข้างนอกอ่ะเขาไม่ได้กำหนดโพสิชันว่าเขาเป็นผัวเมียอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งเราก็ไม่ควรใช้คำนี้กับใครนะครับผมเขาอาจจะใช้กับแค่เขาก็2คนหรือเป็นเรื่องของเขา2คนแต่ไม่ควรจะเอามาพูดคำนี้กับแบบที่สาธารณะว่าแบบว่า2คนนั้นเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่โอเคโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามพี่เสี่ยวทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้ก็คือปลดล็อกความรู้สึกของตัวละครอย่างสกายไปแล้วเนาะในเรื่องของปมด้อยในอดีตของเขาอาทิตย์หน้าคือปมด้อยหรือความรู้สึกในอนาคตนะครับผมก็ต้องรอดูว่าพอเจอแฟนเก่าแล้วอะตัวละครจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงนะครับผมแล้วก็ EP หน้า EP สุดท้ายแล้วด้วยก็น่าจะจบแบบพีคๆนะครับผมก็ต้องรอดูแล้วก็ก่อนที่จะไปฉาย EP พิเศษตอนสิ้นเดือนเนาะในโรงภาพยนตร์นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันแล้ววันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย